Hi, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้ครับ How are you? I hope you're well and happy and at home, staying away from large crowds, trying to avoid the coronavirus, and it's time for us to practice our English ใช่แล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์แปรปรวนตลอดนะครับเรื่องโควิด -19 หรือ coronavirus ในภาษาอังกฤษครับเนื่องจากว่าสถานการณ์มันพลิกตลอดเวลาครับเราไม่แน่ใจว่าเราควรจะเดินทางไปไหนครับสำหรับใครที่อยู่บ้านนะครับไม่กล้าออกไปไหนก็ไม่เป็นไรหรอกครับเราสามารถฝึกภาษาอังกฤษกันได้โดยรายการนี้ครับเพราะว่าเราจะหาข่าวที่สนุกสนานบ้าๆบอๆตลกมาอธิบายเราจะอ่านในเบรกที่2ด้วยครับแต่ว่าก่อนนั้นเราต้องฝึกคำศัพท์ที่จะอยู่ในข่าวเหมือนกันนะครับวันนี้เรามีข่าวจากประเทศออสเตรเลียบ้านเกิดของผมนะครับเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่รักต้นไม้พุ่มไม้ดอกไม้ที่บ้านเขาก็มีเยอะแยะเลยแหละครับแล้วเขามีเราเรียกว่าพืชก็ได้นะครับเป็นประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น succulent ครับหาได้ที่มันมาจากแอฟริกาครับแต่ว่าก็มีทั่วโลกแล้วนะครับถ้าเห็นภาพจะนึกออกมันต้องอยู่ในกระถางครับแล้วผู้หญิงคนนี้จะรดน้ำทุกวันรักมากต้นไม้นี้ครับพืชนี้ครับที่เราเรียกว่าsucculent ก็อยู่ในกระถางเล็กๆครับแล้วก็มีอยู่ประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับเข้าหาเจกันนะครับเพื่อที่จะใส่เขาตัดสินใจว่าเขาจะเปลี่ยนจากแจกันเก่าก็เป็นแจกันใหม่ครับที่เขาเห็นแล้วก็บอกว่าน่ารักเขาก็เลยเอาพืชออกจากกระถางเดิมไปใส่กระถางใหม่ปรากฏว่าเขาเห็นว่ามันไม่ได้เป็นพืชจริงนะครับมันเป็นพืชพลาสติกใช่แล้วครับมันคล้ายๆกับดอกไม้พลาสติกแต่เขารดน้ำมา2 ปีแล้วครับแม้เขาคิดว่าที่แรกเขางงมากเลยก็บอกว่าฉันไม่ได้รู้ได้ยังไงนะเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเขารดน้ำทุกวันเป็นเวลา2 ปีแล้วครับก็ในที่สุดมันไม่เป็นความจริงครับทำให้เขางงแล้วก็ตกใจเหมือนกันครับว่าเป็นไปได้ยังไงว่าฉันรดน้ำต้นไม้ดอกไม้นี้แล้วก็ในที่สุดก็ไม่ได้เป็นดอกไม้จริงนะครับก็เป็นปลอมครับเป็นพลาสติกอันนี้คือข่าวที่เราจะอ่านในเบรกที่2ครับผมชอบมากเลยครับเพราะว่ามันตลกดีมันเป็นการกระทำที่แบบเราเข้าใจนะว่าเขาก็รักแล้วเขาคงภูมิใจด้วยว่าโอ้โหนี่ดูดอกไม้นี้มันสวยงามมากเลยมันไม่ได้เหี่ยวนะครับใน2 ปีอันนั้นเป็นเพราะว่ามันสร้างด้วยพลาสติกนั่นเองครับเรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องครับคำแรกก็ต้องเป็น plant ครับ P L A N T คำนี้มีหลายความหมายในภาษาอังกฤษถ้านำมาใช้เป็นกริยานะครับหมายถึงการกระทำ plant แปลว่าปลูกครับอย่างเช่น plant a tree ก็ปลูกต้นไม้ plant a flower ปลูกดอกไม้ครับอย่างนี้ plantเมื่อเป็นคำนามไม่ใช่กริยามี2ความหมายที่เราต้องเข้าใจอย่างดีครับความหมายแรกครับคือโรงงานใช่แล้ว plant แปลว่า factory ครับ F A C T O R Y plant หรือ factory ครับก็คือโรงงานอีกความหมายหนึ่งก็คือพืชนั่นเองครับพุ่มไม้ก็เป็น plant ครับดอกไม้ก็เป็น plant ประเภทหนึ่งครับอะไรที่เราปลูกแล้วก็อยู่ในกระถางอย่างนี้ก็เรียกว่า plant ครับ P L A N T และอันนี้คือความหมายที่อยู่ในข่าวนี้ครับกระถางในภาษาอังกฤษมีความหมายว่าอย่างไรนะครับแปลว่าอะไรครับจากภาษาไทยนะครับกระถางคือความหมายของกระถางในภาษาอังกฤษก็คือ pot ครับ P O T ใช่แล้วคำเดียวกันที่เราใช้ในความหมายว่าหม้อครับก็คือหรืออีกกาครับกาน้ำก็เป็น pot ด้วยใช่ไหมครับแต่ที่นี่ก็เป็น flower pot ครับหรือกระถางสำหรับดอกไม้ครับอย่างนี้ก็เรียกว่า pot P O T
ท่านผู้ฟังครับเวลาออกเสียงคำนี้ครับอย่าลืม t ตอนท้ายด้วยครับมันต้องเป็น pot ครับ pot ครับดีมากเลยครับอันนี้ก็คือคำศัพท์ที่เราต้องรู้ในข่าวนี้ครับก็คือ pot แล้วก็ plant แล้วก็เมื่อเราใช้คู่กันนะครับ pot plant ในภาษาอังกฤษก็คือพุ่มไม้หรือพืชหรือดอกไม้ที่อยู่ในกระถางครับอีกคำหนึ่งที่เราต้องรู้จักก็คือแจกันครับแจกันในภาษาอังกฤษเรามีคำเดียวครับแต่ว่าสามารถออกเสียงได้2วิธีครับผมสะกดก่อนครับ V A S E คำนี้ออกเสียงเป็น vase หรือ vase ครับชาวอเมริกันจะออกเสียงเป็น vase ชาวอังกฤษจะออกเสียงเป็น vase ครับ vase และ vase ครับมีอีกคำหนึ่งที่เขาใช้อันนั้นก็คือ favorite ครับน่าจะรู้จักคำว่า favorite ในความหมายว่าที่โปรดปรานที่เราชอบมากที่สุดครับชื่อของ plant นี้ก็คือ succulent คุณจะได้ยินนะครับตลอดรู้ไหม succulent เราจะใช้ในความหมายว่าอร่อยนะครับโอ้โห very succulent อาหารอร่อยแต่ว่าที่นี้ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะครับมันเป็นชื่อพืชชนิดหนึ่งที่นิยมใส่กระถางหรือ in a pot ครับเพราะฉะนั้นเวลาได้ยินคำว่า succulent ก็มันเป็นชื่อของพืชนี้ครับแล้วคำพูดของผู้หญิงคนนี้นะครับเพิ่งรู้ว่า succulent ก็ปลอมใช่ไหมครับเขาถามว่า how did I not know this อีกครั้งหนึ่ง how did I not know this คำถามนี้ก็แปลว่าเป็นไปได้ยังไงที่ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นพลาสติกครับอันนี้คือ how did I not know this เราพักกันสักครู่ครับผมกลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษสักครู่ครับ An Australian pot plant lover was devastated when she discovered her favorite plant she'd been watering for 2 years was made of plastic. Caelie Wilkes had been watering the succulent plant every day, making sure it was getting the right amount of sunlight and regularly cleaning the leaves for 2 years. She even admitted to having a strict watering plan for it, saying she would get defensive if anybody else tried to water it. She explained that after finding a cute vase which suited it perfectly, she decided she would repot it. It was only when she went to repot the succulent that she noticed it was fake. As she started to pull it out of its original plastic container, she saw that it was attached to a block of foam and decorated with sand, which was glued on top. She said, "How did I not know this? I feel like these last 2 years have been a lie." จบข่าวครับเกี่ยวกับผู้หญิงที่รักพืชรักดอกไม้รดน้ำทุกวันนะครับเพิ่งรู้สัปดาห์นี้ว่ามันปลอมนะครับเป็นพลาสติกหลังจากที่รดน้ำมา2 ปีครับโอเคเรามาดูทีละประโยคเลยครับ An Australian pot plant lover อันนี้คือประธานในประโยคนี้ครับคนที่รักพืชหรือดอกไม้ที่อยู่ในกระถางจากออสเตรเลีย An Australian pot plant lover was devastated คำนี้เป็นคำที่ดีแหละครับที่เราควรจะรู้ครับ devastated ในภาษาอังกฤษแปลว่าโอ้รู้สึกเสียใจมากๆเลยครับยิ่งกว่า sad ก็คือ devastated เหมือนชีวิตเราก็แตกสลายใจเราแตกสลายใจหายก็คือ devastated ครับออกเสียงเป็น devastated An Australian plant lover was devastated ก็คือคนนี้ที่รักพืชแล้วครับก็ใจหาย when she discovered her favorite plant she'd been watering for 2 years was made of plastic เมื่อเธอค้นพบว่าพืชโปรดของเธอซึ่งเขารดน้ำมา2 ปีก็สร้างด้วยพลาสติกภาษาอังกฤษนะครับ water แปลว่าน้ำเมื่อนำไปใช้เป็นกริยาครับความหมายก็คือรดน้ำนั่นเองครับ Caelie Wilkes had been watering the succulent plant every day ชื่อผู้หญิงนี้ครับ Caelie Wilkes เธอก็รดน้ำเห็นไหม had been watering the succulent plant every day พืชที่มีชื่อว่า succulent ทุกวัน
making sure it was getting the right amount of sunlight and regularly cleaning the leaves for 2 years ซึ่งเขาบอกเขาทำให้มั่นใจว่าก็แสงแดดก็มาและเธอก็เช็ดใบไม้ด้วยครับเป็นเวลา2 ปีสังเกตไหมครับในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า for 2 years ครับเป็นเวลา2 ปี for 2 years She even admitted to having a strict watering plan for it เธอก็ยังสารภาพว่าเธอก็มีแผนหรือผังผมว่า plan ที่นี้น่าจะแปลว่าผังคือมันเหมือนกับว่าเขามีตารางครับที่เขาจะรดน้ำตลอด saying she would get defensive if anyone else tried to water it เธอจะรู้สึกแบบเข้าข้างฝ่ายพืชเหรอครับถ้ามีคนอื่นพยายามจะรดน้ำความหมายก็คือเขาแบบเหมือนเขาแบบไม่อยากจะให้คนอื่นไปรดน้ำเพราะว่าเธอรักพืชนี้มากเลยครับ She explained that after finding a cute vase which suited her perfectly she decided she would repot it เธออธิบายว่าหลังจากที่เธอพบแจกันที่น่ารัก cute vase ซึ่งเหมาะกับมัน 100% which suited it perfectly she decided she would repot it เธอตัดสินใจว่าเธอจะ repot it ท่านผู้ฟังครับถ้า pot ก็แปลว่ากระถางหรือถ้าเป็นกริยาก็แปลว่าใส่ในกระถาง repot แปลว่าอะไร repot แปลว่าใส่ในอีกกระถางหนึ่งย้ายจากกระถางเดิมไปยังกระถางใหม่ครับอันนี้คือความหมายของ repot ครับ It was only when she went to repot the succulent that she noticed it was fake ก็เป็นเพียงแค่เวลานั้นเมื่อเธอพยายามที่จะหากระถางใหม่ครับที่จริงก็เป็นแจกันใช่ไหมสำหรับพืชนี้เธอสังเกตว่ามันปลอมในภาษาอังกฤษ fake ก็แปลว่าปลอมก็ทับศัพท์ใช่ไหมครับในภาษาไทยแล้วก็ใช้เหมือนกันนะครับ fake As she started to pull it out of its original plastic container เมื่อเธอเริ่มดึงมันออกจากกระถางเดิมซึ่งเป็นพลาสติก she saw that it was attached to a block of foam โดยสังเกตว่ามันติดอยู่กับโฟมครับ and decorated with sand which was glued on top ก็มันมีทรายด้วยซึ่งใช้กาวมาติดข้างบนShe said, how did I not know this? เธอบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงที่เธอไม่รู้ที่ฉันไม่รู้ I feel like these last 2 years have been a lie. ฉันก็รู้สึกว่า2 ปีที่ผ่านมาก็เหมือนเป็นการโกหกหลอกเหลาครับ The last 2 years have been a lie. Okay ผมอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ Are you ready? Let's go.An Australian pot plant lover was devastated when she discovered her favorite plant she'd been watering for 2 years was made of plastic. Caelie Wilkes had been watering the succulent plant every day, making sure it was getting the right amount of sunlight and regularly cleaning the leaves for 2 years. She even admitted to having a strict watering plan for it, saying she would get defensive if anyone else tried to water it.She explained that after finding a cute vase which suited it perfectly, she decided she would repot it. It was only when she went to repot the succulent that she noticed it was fake. As she started to pull it out of its original plastic container, she saw that it was attached to a block of foam and decorated with sand which was glued on top. She said, how did I not know this? I felt like these last 2 years have been a lie. จบข่าวครับเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่รักพืชแม้พืชพลาสติกพืชปลอมก็ยังรักอยู่ I'm Andrew Biggs. Have a wonderful Saturday. We'll see you again tomorrow on The Big Story. Goodbye.